วันนี้น้องจะเอาทรายน้องคิต้าเอาทรายมาถมตัวนะครับเหมือนใครเหมือนพี่นุ้เหรอเหมือนพี่คลาสสิกนุ้นะดูนะครับจะเป็นยังไง ที่ชอบไหมนี่แหละครับแม่กำลังฝังใหญ่เลยดูซิผีก็มาช่วยแล้วนะมันต้องขุดให้มันลึกๆก่อนนิดนึงใช่ต้องขุดหลุมก่อนก็ไม่บอกคุณต้องขุดตั้งนานเดี๋ยวเชื่ออย่างนี้ก็ได้ใกล้ยังมีหวานหน่อยไหวไหมลูกเดี๋ยวจะเพิ่งเอาล้มออกก่อนอย่าเพิ่งเอาล้มออกก่อนเอาใหม่ถ่ายรูปก่อนเตรียมตัวน้องคิต้าเตรียมตัวลุกนะครับลุกโอ้สุดยอดน้องคิต้าไปก่อนนะครับบ๊ายบาย